เวลาใช้ฮอร์โมนไปแล้วเราจะบำรุงต้นบำรุงดินอย่างไรให้มันทันกับการเจริญเติบโตหรือสอดสัมพันธ์กับการเจริญเติบโตกับการใช้ฮอร์โมนนะครับขณะที่พืชมันมีการแบ่งตัวแบ่งเซลล์เพื่อขยายตัวไปทางด้านความสูงและก็ความกว้างนะครับสร้างกิ่งสร้างก้านสร้างใบให้มากขึ้นนั้นปัจจัยสำคัญที่สุดที่มันต้องการก็คืออาหารนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นอาหารของมันนี้ส่วนหนึ่งก็ได้มาจากการสังเคราะห์แสงนะครับแต่ถ้าว่าในฤดูฝนนั้นท้องฟ้ามืดครึ้มปัจจัยการสังเคราะห์แสงก็ลดลงการดูดน้ำจากข้างล่างขึ้นไปข้างบนก็มีน้อยนะครับเนื่องจากว่าแสงไม่เพียงพอนั่นเองแต่บางครั้งนะครับเมื่อมีแสงเพียงพอแล้วมันก็จะมีการดูดซับธาตุอาหารเหล่านี้ขึ้นไปจากข้างล่างขึ้นสู่ข้างบนนะครับสิ่งสำคัญที่เราจะต้องทำก็คือการบำรุงดินนะครับอันนี้คือกระสอบขี้วัวนะครับปกติแล้วก็จะวางนอนก็จะวางกับพื้นนะครับให้ฝนตกชะน้ำขี้วัวที่อยู่ในกระสอบนี้ออกไปนะครับเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดการแพร่กระจายของหญ้าสัก 4-5 เดือนแน่ใจว่าหญ้าพวกนี้มันงอกแล้วก็ตายในถุงเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จึงเทหรือลากกระสอบปุ๋ยเนี่ยไปกับต้นนะครับก็จะเห็นสีออกดำๆลักษณะนี้นั่นก็คือการบำรุงของมันโดยใช้มูลสัตว์นะครับก็จะทำให้ดินมีความอุดมสมบูรณ์มีการระบายน้ำดีนะครับมีแร่ธาตุอาหารที่พืชต้องการนะครับแต่อีกปัจจัยหนึ่งที่เราจำเป็นต้องใช้ก็คือปุ๋ยเคมีเราจะใช้ปุ๋ยสูตรอะไรที่จะบำรุงให้กิ่งใหญ่ก้านใหญ่และพืชนำไปใช้ทันท่วงทีนั่นก็คือการใช้ปุ๋ยเคมีนะครับเราจะใช้ปุ๋ยเคมีเสริมเข้าไปเพื่อให้ลำต้นของเราอวบอ้วนและใหญ่ขึ้นนะครับท่านผู้ชมมองเห็นไหมครับขณะที่เราใช้นั้นขณะที่เราใช้สารเร่งการเจริญเติบโตเหล่านี้เราก็จะเห็นว่าลำต้นมันมีการขยายเพราะฉะนั้นเปลือกมันก็จะแตกลักษณะนี้นะครับการที่แตกลักษณะนี้ไม่ได้ขึ้นอยู่กับฮอร์โมนอย่างเดียวแต่ขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายอย่างเช่นน้ำเช่นปุ๋ยนะครับก็จะทำให้ต้นเจริญเติบโตการเร่งการเจริญเติบโตนั้นเราสามารถทำได้ดีที่สุดในช่วงฤดูฝนนะครับเพราะฉะนั้นช่วงทองอย่าทิ้งนะครับหลังจากฝนไปแล้วพืชก็จึงชะงักการเจริญเติบโตเข้าสู่ระยะการพักตัวก็คือเข้าสู่ฤดูหนาวนะครับจะเจออีกครั้งหนึ่งก็ตอนที่มันเริ่มผลิดอกนะครับแต่ต้นเล็กของเราไม่ผลิดอกแต่มันก็จะแตกกิ่งแตกก้านนะครับช่วงนั้นเราจะพูดถึงอีกครั้งหนึ่งนะครับช่วงนี้ช่วงทองแล้วเนี้ยช่วงที่มีความชื้นในอากาศสูงน้ำมากนะครับแต่แสงน้อยนะครับเราก็ทำวิธีการของเรานะครับโดยการบำรุงให้เร่งโตนะครับก็จะทำให้ต้นทุเรียนของเรานั้นออกผลออกดอกก่อนเวลานะครับแทนที่จะเป็น4 ปี5 ปีมันก็จะใช้เป็น3 ปีกระร่นระยะเวลาลงมานะครับทีนี้เราก็จะใช้อะไรนะครับเราก็จะใช้ปุ๋ยตัวนี้ครับปุ๋ยสูตรเสมอนะครับถ้าจะใช้2 ตัวถ้าจะใช้2 ตัวก็ได้นะครับใช้25-77ร่วมกับ15นะครับหรือจะใช้ยูเรีย4600ร่วมกับสูตรเสมอ15-15-15ก็ได้อัตราส่วน1:1นะครับหรือ15-00นะครับร่วมกับ15-15-15สูตรเสมอก็ได้นะครับเอาสูตร3 ตัวเหล่านี้นะครับร่วมกับสูตรเสมอสลับกันไปสลับกันมาแค่นี้แหละครับท่านผู้ชมก็จะทำให้ต้นไม้ของเราเจริญเติบโตสิ่งสำคัญที่เราต้องการตรงนี้คืออะไรที่เราใส่ปุ๋ยสูตรเสมอเราต้องการกิ่งใหญ่ๆเราต้องการกิ่งใหญ่ขึ้นนะครับเราต้องการเปลี่ยนจากกิ่งเล็กให้เป็นกิ่งใหญ่นะครับเปลี่ยนกิ่งเล็กให้เป็นกิ่งใหญ่ทำไมต้องเปลี่ยนเพื่อให้กิ่งมันอวบอ้วนแข็งแรงสมบูรณ์เวลาที่มันแขวนผลแล้วกิ่งจะได้ไม่หักเพราะกิ่ง
ถ้าหากว่ามันเล็กมันผอมไม่แข็งแรงไม่อวบอ้วนเวลาแขวนผลแล้วมันหักนะครับเสียหายนั่นเองเพราะฉะนั้นเราจะต้องเร่งสร้างกิ่งนะครับการเร่งสร้างกิ่งนี้นะครับก็จะมีอยู่2อย่างนะครับท่านผู้ชม1การใช้ฮอร์โมนก็จะทำให้จำนวนกิ่งมากขึ้นนะครับแต่เมื่อกิ่งมากขึ้นแล้วเราจะต้องเลือกกิ่งบางกิ่งที่สำหรับแขวนผลเท่านั้นเราไม่ได้ใช้ทุกกิ่งนะครับแต่วันนี้ไม่ได้พูดเรื่องนี้แต่จะพูดเพื่อจะใช้อะไรบำรุงกิ่งนั่นก็คือเราจะใช้ปุ๋ยสูตรเสมอครับนะครับใช้ปุ๋ยสูตรเสมอใช้1 2 3กำมือแล้วแต่ขนาดนะครับแล้วแต่ขนาดของทรงพุ่มขนาดของต้นแต่ละต้นไม่เหมือนกันเราใส่เมื่อไหร่เราใส่หลังฝนตกหรือใส่หลังจากที่เราให้น้ำดินจนชุ่มแล้วนะครับจะให้แบบฝังก็ได้หรือจะให้แบบหว่านก็ได้นะครับใช้ได้หมดเลยเพราะว่าขณะที่ดินมีความชื้นอยู่ปุ๋ยก็จะละลายแต่การละลายของปุ๋ยสูตร15นั้นมันจะค่อยละลายไปนะครับไม่ละลายในวันเดียวนะครับทีนี้จุดที่เราใส่ตรงไหนเราจะใส่2บริเวณนะครับบริเวณแรกก็คือบริเวณในทรงพุ่มบริเวณที่2นะครับบริเวณในทรงพุ่มนี้เป็นบริเวณที่คาบเกี่ยวกับปลายทรงพุ่มนะครับและอีกบริเวณหนึ่งนั้นใส่เหลื่อมออกไปล้ำออกไปจากปลายทรงพุ่มเพื่อล่อรากให้ออกไปหาปุ๋ยนั่นเองนะครับเป็นอย่างไรบริเวณในทรงพุ่มหรือปลายทรงพุ่มนั้นจะมีรากอยู่แล้วก็จะทำให้รากนั้นได้รับอาหารทันทีไปบำรุงต้นให้แข็งแรงเติบโตนะครับสร้างกิ่งสร้างก้านอย่างรวดเร็วนะครับแต่อีกส่วนหนึ่งนั้นอยู่ห่างออกไปนะครับสักคืบ2คืบเพื่อล่อรากมันทุกครั้งที่รากยืดยาวออกไปกิ่งก็จะยืดยาวออกไปเช่นเดียวกันนั่นเองก็เป็นเทคนิคทำให้ต้นทุเรียนของเราโตเร็วสร้างพุ่มใหญ่ขึ้นพุ่มกว้างขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเทคนิคของมันอยู่ที่การใช้ปุ๋ยเคมีล่อมันนั่นเองท่านจะใช้สูตรอะไรก็ได้นะครับแต่วันนี้ผมใช้สูตรเสมอนะครับเพราะเราก็หว่านไปลักษณะนี้นะครับการหว่านนั้นนะครับเราก็หว่านห่างกระจายออกไปนะครับแต่ให้รอบต้นรอบทรงพุ่มบริเวณที่เราจะไม่ใส่ก็คือบริเวณใกล้กับโคนต้นนะครับเราจะไม่ใส่บริเวณโคนต้นนะครับเราใส่ห่างออกมาลักษณะนี้ครับเพราะฉะนั้นกิ่งเหล่านี้มันก็จะค่อยๆอวบขึ้นใหญ่ขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อเราใช้ฮอร์โมนในการยืดลำต้นแล้วอาหารจะต้องถึงนะครับอาหารก็จะต้องถึงถ้าจะฉีดทางใบก็ได้ให้ทางดินก็ได้แต่ผมจะเลือกทางดินนะครับเหตุผลก็คือให้รากของมันทำหน้าที่ของมันให้เต็มที่นะครับเพราะว่าการหาอาหารของรากนั้นการหาอาหารของพืชนั้น80%มาจากทางดินส่วนทางใบนั้น20%นะครับท่านก็สามารถเลือกได้ทั้งสองนะครับนอกจากที่เราจะใส่ปุ๋ยเกินทรงพุ่มแล้วนะครับเวลาเราให้น้ำก็เช่นเดียวกันนะครับสำหรับใครที่มีวงน้ำกระจายอยู่แล้วนะครับก็ไม่เป็นปัญหาเพราะก็น้ำเกินทรงพุ่มอยู่แล้วการให้น้ำเกินทรงพุ่มก็เป็นเทคนิคอย่างหนึ่งที่จะทำให้รากแผ่กระจายไกลออกไปเช่นเดียวกับการให้ปุ๋ยที่เกินทรงพุ่มออกไปก็จะล่อรากให้มันยาวขึ้นกิ่งก็จะยาวขึ้นต้นของเราก็จะโตเร็วขึ้นนะครับเป็นลักษณะนี้นะครับอันนี้วันนี้ก็นำเสนอเทคนิคการให้ปุ๋ยการให้น้ำนะครับสัมพันธ์กันกับการที่เราใส่ฮอร์โมนนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เวลาใส่แล้วก็อย่าใส่เลย
แต่ว่ามันมีความสัมพันธ์กับต้นไม้กับดินสิ่งเหล่านี้มันจะต้องสัมพันธ์กันระหว่างการเจริญเติบโตกับอาหารของพืชนะครับข้อด้อยของมันก็คือในช่วงฝนนั้นแสงไม่ค่อยมีแต่ไม่ได้หมายความว่าพืชสังเคราะห์แสงไม่ได้นะครับสังเคราะห์แสงได้น้อยนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเสริมอาหารทางดินให้นะครับท่านมีสูตรอะไรนะครับก็ใช้อันนั้นจะใช้สูตรเสมอรวมกับยูเรียก็ได้สูตรเสมอรวมกับ1500ก็ได้สูตรเสมอรวมกับ2577ก็ได้นะครับสลับกันไปสลับกันมาแค่นี้ก็จะทำให้ต้นของท่านเจริญเติบโตนะครับแต่ก็อย่าลืมบำรุงด้วยปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักนะครับบริเวณโคนต้นด้วยนะครับแค่นี้ต้นทุเรียนของท่านก็จะอวบอ้วนโตเร็วโตไวนะครับเราผลิตพืชเพื่อเศรษฐกิจเพราะฉะนั้นเราจำเป็นต้องเร่งการเจริญเติบโตนะครับขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ